สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนใช้งานคอร์สโค้ดแบบแอดวานซ์กันนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็อยู่กับช่อง Tech Extreme นะครับโดยผมต้อง Tech Extreme นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าจอดำๆแบบนี้นะครับให้ดูนะแล้วจะมาดูกันว่าคอร์สโค้ดทำอะไรได้บ้างนะครับก็ EP นี้จะเป็น EP แรกที่สอนใช้งานเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี EP ถัดๆไปที่จะทำให้ดูว่าจะใช้งานอย่างเงี้ยต้องติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันทำอะไรบ้างได้บ้างแล้วก็น่าใช้หรือเปล่าถ้าน่าใช้ก็ไปดู EP ที่2กันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้งานคอร์สโค้ดก่อนนะครับคอร์สโค้ดเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับเป็นเบราว์เซอร์นะเปิดขึ้นมาเราเข้าไปดูหน้าตาคอร์สก่อนนะครับโอเคคอร์สตัวนี้นะครับคอร์สตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะใช้ตัวคลอสแต่ว่าจะใช้ในส่วนที่เป็นเอเจนต์หรือว่าที่เรียกว่าคอร์สโค้ดนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะเรียกคอร์สโค้ดขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมให้ชื่อตอนว่า white config by code code นะครับถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า white นะก็จะเป็น white code นะ white coding ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา white config กันนะครับก็ผมจะทำการ config Linux โดยที่สั่งให้ code code ทำให้เรานะครับก็แบบเป็นแบบนั่งสบายๆหรือว่าเรียกว่าไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้คอร์สโค้ดทำให้เนาะก็ผมเตรียม Linux ไว้เรียบร้อยแล้วก็เปิดเชลไว้แล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะโชว์ Linux ที่ผมเชลเข้าไปให้ดูก่อนนะครับโอเคLinux ก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับผมเชลไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งระบบคอนโทรลเลอร์นะครับหรือว่าเป็นซอฟต์แวร์คอนโทรลเลอร์ของ Omada ที่เป็น TP-Link นะเดี๋ยวผมจะให้คอร์สโค้ดติดตั้งให้เลยโดยปกติแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเคยคอนฟิกตัว Linux เนี่ยจะรู้ว่าจะต้องคีย์คอมมานด์เยอะแยะเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาคุยกับคอร์สโค้ดให้คอร์สโค้ดทำให้เดี๋ยวลองดูว่าคอร์สโค้ดจะทำได้ไหมเดี๋ยวผมเปิดตัวซอฟต์แวร์ที่จะติดตั้งให้เพื่อนๆดูก่อนนะผมจะติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว EP ถัดๆไปเนี่ยผมจะเซตตัวOmada Controller เนาะกับจะเซต Omada Controller กับ Free Radius นะครับโดยใช้คอร์สโค้ดทั้งหมดเลยนะครับผมลองเซิร์ช Omada ก่อนนะครับโอเคคือ EP เนี้ยหลักๆคือผมจะไว้คอนฟิกเนาะแต่ว่าก็ต้องมาเลือกว่าเราจะติดตั้งระบบอะไรนะผมก็เลือกที่จะติดตั้งระบบคอนโทรลเลอร์นะครับซอฟต์แวร์คอนโทรลเลอร์ของเจ้านี้เนาะก็จะสามารถจะลงบน Linux ได้นะครับผมจะเอามาเทสเคสว่าโอเคตัวคอร์สโค้ดเนี่ยสามารถที่จะลงซอฟต์แวร์บน Linux ให้เราได้ไหมนะครับโอเคตัวนี้ก็คือจะสามารถที่จะลงบน Linux ได้นะครับตัวซอฟต์แวร์นี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองเอามาลงดูว่าตัวคอร์สโค้ดเองจะรู้จักหรือเปล่านะครับผมต้องเชลไปที่ตัวเชลหลังจากที่ผมพาเข้าไปดูตัวแอปพลิเคชันที่ผมจะติดตั้งนะครับผมก็จะมาเปิดคอร์สโค้ดนะใน PowerShell นะครับก็คือใช้คอมมานด์คอร์สโค้ดได้เลยนะครับ Enter เข้าไปครับโอเคคอร์สโค้ดก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับรันที่บนเครื่องของเรานะครับก็จากที่ผมบอกว่าผมจะไว้คอนฟิกตัว Linux นะครับก็ผมก็ต้องเชลเข้าไปเพื่อที่จะให้คอร์สโค้ดสามารถคอนโทรลตัว Linux server ของผมได้ก่อนนะครับผมก็จะเชลเข้าไปเลยนะครับใช้คำสั่ง shell แล้วตามด้วย IP นะครับตัวนี้เป็น IP เครื่อง Linux Ubuntu ที่เพิ่งติดตั้งใหม่นะครับโอเคเชลเข้าไปเรียบร้อยเนาะก็มันจะถามพาสเวิร์ดนะครับเด้งมา
ก็ผมจะติดตั้งคอร์สโค้ดคู่กับตัว Grid for Windows นะครับเพื่อที่จะใช้งานในการคีย์พาสเวิร์ดนะครับผมก็ใส่พาสเวิร์ดนะครับที่ผมตั้งเป็นพาสเวิร์ดของ root นะครับเข้าไปนะครับโอเคหลังจากนั้น Connect เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะ Connect เข้ามาที่ Ubuntu เวอร์ชัน20.04 นะครับเดี๋ยวผมคุยกับคอร์สโค้ดให้ติดตั้ง Omada Software Controller ดูนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าคอร์สโค้ดจะสามารถทำได้ไหมนะสั่งเขาเลยแล้วกันนะครับคุยเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับช่วยติดตั้งนะซอฟต์แวร์โอมาดะนะครับคอนโทรลเลอร์ให้บนเครื่องนี้หน่อยครับเขาก็จะถามพาสเวิร์ดของ Linux อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะโอเคแป๊บนึงนะครับน่าจะพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปโอเคตอนนี้ก็ตัวคอร์สก็ทำการอัพแพ็กเกจนะครับของตัว Linux นะก็จะเห็นว่าคอร์สโค้ดกำลังติดตั้งตัวแพ็กเกจ dependency นะครับหรือว่าตัวที่องค์ประกอบที่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้งานนะที่จะมี MongoDB Java ก็ตรงนี้กำลัง reget เข้าไปโหลดตัวแพ็กเกจของ MongoDB นะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ถ้าเราติดตั้งแบบแมนนวลนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งโดยที่มาดูคู่มือของทาง Omada ได้นะครับก็จะเป็นการติดตั้งบน Linux นะเขาก็จะมีลงตัว JDK นะครับก็ตัว JDK ก็จะลงตาม
เวอร์ชันที่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยต้องการนะครับเช่นเวอร์ชัน8ก็จะต้องลงเวอร์ชัน8นะครับเวอร์ชัน8ก็ตัวนี้หลังจากที่ลงตัว JDK เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะต้องลงMongoDB นะครับซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นตัวคอร์สโค้ดเขาไป reget นะครับหรือไปดาวน์โหลดตัว MongoDB มากำลังติดตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูโอเคก็ตอนนี้คือกำลังติดตั้งเวอร์ชัน8เวอร์ชัน8อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะสามารถ install สำเร็จไหมนะครับโอเคที่มันขึ้นอย่างนี้นะครับแปลว่ายังไม่มีสิทธิ์ผมเพิ่งเห็นว่าเขาถามพาสเวิร์ดนะเดี๋ยวผมคีย์พาสเวิร์ดก่อนนะครับเอาไปโอเคเริ่มลองใหม่นะครับโอเคตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งสปีดนะครับให้ภาพไวขึ้นแต่ว่าจะไม่ตัดต่อเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นให้เพื่อนๆเห็นว่าคอร์สโค้ดเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งโดยที่เราแค่พูดคุยไม่จำเป็นต้องคีย์คอมมานด์อะไรนะครับให้คอร์สโค้ดเองเป็นคนจัดการให้เราทั้งหมดนะครับแค่นั้นเลยนะครับคุยเหมือนแบบปกติเลยเหมือนสั่งงานลูกน้องประมาณนั้นเลยนะครับโอเคโอเคครับก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Omada Controller นะครับที่ทำงานอยู่บน Linux นะครับเขาก็จะสรุปมาให้เรา ว่าเขาติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับสรุปการติดตั้งเนาะแล้วก็จะบอกว่าติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้เราใช้งานที่ IP เบอร์นี้นะครับแล้วก็พอร์ตนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเข้า URL นี้ดูนะครับลองดูว่าไปได้ไหมนะครับโอเคแต่เรามาดูที่เขาสรุปว่าเขาติดตั้งอะไรให้บ้างกับถ้าเกิดเราติดตั้งเองเนาะนี่คือคู่มือในการติดตั้งนะครับ on Linux ก็คือ Omada Controller on Linux นะก็จะมีขั้นตอนในการติดตั้งประมาณนี้นะครับถ้าเราติดเองนะก็จะต้องมีเยอะๆแบบนี้แต่ถ้าเราให้ AI เป็นคนติดตั้งให้เราหรือว่าเป็น White Config ที่ผมบอกเนี่ยก็คุยกับเขาอย่างเดียวเขาก็ทำให้หาให้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเข้าดูนะโอเคเข้าได้นะครับก็พอเราใส่พอร์ตเข้าไปปุ๊บมันก็จะ redirect มาพอร์ตที่ใช้งานจริงๆก็คือ8043นะครับโอเคผมลองสร้าง user ก่อนนะครับอีเมลก็เดี๋ยวผมใช้เป็นpassword ขั้นตอนนี้เราไม่ access cloud เนาะเราก็ access
term and condition เข้าไปแล้วก็ next ไปเลยครับเดี๋ยวลองเซตตัว controller ดูนะครับว่าสามารถเข้าใช้งานได้ปกติไหมนะภาษาไทย Thailand โอเคเวลาบวก7โอเคก็ next ไปเลยนะครับตรงนี้เป็นวิธีการเซตคอนโทรลเลอร์นะครับผมก็จะเซตให้ดูไปเลยนะครับไซส์ผมก็เซตไปนะครับเป็น Tech Extreme นะก็อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับโอเคเวลาตรงนี้เป็น password นะครับของการเข้าใช้งานนะโอเคไปนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยเขาจะเซิร์ชหา device เนาะซึ่งผมยังไม่มี device เพราะว่าผมเซตแค่ตัวคอนโทรลเลอร์ให้ดูนะครับก็ผมก็จะสคิปไปให้หมดนะครับโอเค SSD ก็ไม่ตั้งเนาะสคิปให้หมดเลยนะครับแล้ว finish นะครับโอเคก็ดีดกลับมาแล้วนะครับก็ลองล็อกอินดูนะครับโอเคตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับแต่จะสังเกตว่าตัวคอร์สโค้ดเนี่ยอาจจะไปดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันเก่ามานะครับเราก็อาจจะต้องมาดาวน์โหลดเพื่ออัปเกรดเวอร์ชันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมทำไว้คอนฟิกให้ดูนะครับว่าการคอนฟิก Linux จะไม่ยากอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดคุณใช้ AI เป็นนะโอเคนะครับโอเคอันนี้ก็คือวิธีการไว้ config Linux นะครับเดี๋ยวEP ถัดไปเนี่ยผมจะทำการ config ตัว FreeRADIUS นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วก็อาจจะมีการเชื่อม SSD ให้ดูนะว่าเราใช้ Radius แล้วก็ให้บริการอินเทอร์เน็ตโดยใช้Radius Authn เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ตัว AI ในการคอนฟิกให้เราได้เลยนะครับคอนฟิกชนิดที่ว่าสั่งอย่างเดียวครับสั่งลูกน้อง AI ให้ทำให้เป็นภาษาคนไม่ต้องคีย์คอมมานด์อะไรให้ยุ่งยากครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูใน EP ถัดไปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็เจอกัน EP หน้าครับบาย